ห้องฮอตเวิร์กเราอะครับห้องโรบอทของเราถือว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดที่มีอยู่ณตอนนี้ในการซ่อมถังก๊าซหุงต้มในประเทศไทยเลยอันนี้ก็เป็นการดับเบิลเช็คอีกรอบนึงถ้าสังเกตดูตรงนั้นอาจจะมีพวกหยักใยด้วยเพราะเรายังไม่ได้เคยใช้เลยเพราะมันยังไม่เคยรั่วที่นี่ซื้อโจ๊กมาได้ครับพี่แต่ไม่ต้องเอาขิงมาเพราะที่นี่เยอะผมบอกเลยว่าผมชอบสิ่งนี้มากเหมาะกับชาบูและได้สุขภาพอะไรผักกาดผักกาดขอบคุณครับพี่เก่งเชิญครับยอดเยี่ยมชอบวันนี้เปิดคลิปวันนี้เลยป้าปอเปิดเลยไม่รู้ใจกูหายไปแล้ว เวลาเราใช้ก๊าซหมดอ่ะที่บ้านอ่ะก๊าซหุงต้มแบบนี้พอหมดแล้วมันไปเติมยังไงอ่ะนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนเลยขอแนะนำไกด์ก่อนได้ไหมตอนนี้ตัวเก่งไปหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่อเก่งครับชื่อเก่งจริงหรือเปล่าที่วันนี้เราตื่นเต้น มาก เป็นไกด์ที่ตื่นเต้นต้องบอกกันว่าเราอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่บอกว่าใหญ่ที่สุดด้วยใช่ที่นี่ใหญ่ที่สุดด้วยที่นี่คือที่เขามาเอาก๊าซมาเติมถูกไหมที่เนี่ยมันมี2ส่วนด้วยกันมันมีทั้งโรงซ่อมแล้วก็ที่เติมก๊าซด้วยโรงซ่อมของเราอ่ะจริงๆแล้วเรามีทั้งหมด3โรงซ่อมเนาะกับ2คลัง2คลังเนี่ยก็คือคลังปิโตรเลียมที่ลำปาง Capacity ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 35,000 ใบต่อเดือนในการซ่อมถังแล้วก็อีกคลังหนึ่งก็คือคลังก๊าซบ้านลงโป๊กไอ้ตรงเนี้ยจะอยู่จังหวัดชลบุรี Capacity เนี่ยจะอยู่ที่ 45,000 ใบต่อเดือนแล้วก็อีก3โรงซ่อมเนี่ยก็จะมีที่ขอนแก่นครับโรงซ่อมสีขอนแก่นไอ้ตัวเนี้ย Capacity จะอยู่ที่ 40,000 ใบต่อเดือนอีกโรงหนึ่งก็อยู่ที่สงขลาก็ Capacity อยู่ที่ 40,000 ใบต่อเดือนเหมือนกันแล้วก็ที่เนี่ยที่บอกว่าใหญ่ที่สุดก็คือโรงซ่อมสีภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา Capacity อยู่ที่ 80,000 ใบต่อเดือนโอ้เป็นเท่าใช่แต่ถ้าจะบอกว่าทั้ง5ที่โรงซ่อมเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละ 240,000 ใบต่อเดือนแล้วก็ถ้านับต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ3 ล้านใบผมเนี่ยมีความเข้าใจมาตลอดว่าเวลาเราใช้ก๊าซหุงต้มหมดถังเปล่าๆเหล่านั้นน่ะจะถูกรับไปโดยคนที่เขาขี่มอไซค์มาใช่ไหมครับพี่เขาเรียกว่าร้านค้าเอาไปตามร้านค้าผมเข้าใจมาตลอดว่าร้านค้าเป็นคนเติมก๊าซหุงต้มเข้าไปในถังไม่ใช่คือทุกอันจะต้องมาเติมก๊าซที่นี่ไม่ใช่เติมที่ไหนครับเขาจะเติมที่โรงบรรจุที่เป็นดีลเลอร์ของ OR เราครับตามโรงบรรจุเอกชนนะครับหลักการของมันเนี่ยง่ายๆเลยคือว่ามันเริ่มมาจากผู้บริโภคนี่แหละเราใช้ก๊าซหมดเราส่งคืนร้านค้าส่งคืนให้กับโรงบรรจุและโรงบรรจุก็มีการคัดสภาพก่อนในเบื้องต้นก่อนที่จะนำเข้ามาที่เนี่ยเข้ามาทำการซ่อมที่นี่ครับแสดงว่าทุกอย่างต้องผ่านที่โรงบรรจุก่อนและโรงบรรจุก็ทำการคัดมาเหมือนรถแบบนี้เนี่ยรถโรงบรรจุทั้งนั้นเลยอันนี้จริงๆถ้าถังไม่ได้มีปัญหาคุณบรรจุได้เลยคุณบรรจุได้เลยถ้าถังไม่หมดอายุหรือว่าถังสภาพยังสวยอยู่เนี่ยคุณบรรจุได้เลยจบเลยแต่ถังไหนมีปัญหาจะส่งมาที่นี่ใช้คำว่าถังไหนที่ต้องทดสอบก่อนดีกว่าที่หมดอายุที่ผิดกฎหมายเพราะว่าถังซ่อมเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมอยู่คือมก.151ครับว่าถังทุกใบเนี่ยพอครบวาระ5 ปีแล้วต้องเอาเข้ามาที่โรงซ่อมเพื่อทำการทดสอบให้ถูกกฎหมายถึงแม้จะไม่มีรอยบุบถึงแม้จะดูสวยงามสียังอยู่ครบแต่ถ้า5 ปียังไงก็ต้องส่งมาที่นี่ใช่ถ้าก๊าซหมดแล้วเนี่ยสมมติว่าผมใช้ก๊าซหมดที่บ้านผมเอามาเข้าร้านค้าถึงสภาพจะสวยยังไงร้านค้าส่งเข้าโรงบรรจุว่าโอ้ถังสวยมากยังไงก็ไม่สามารถอัดคืนไปให้ร้านค้าได้โอเคต้องเอากลับเข้ามาที่นี่เพื่อทำการทดสอบก่อนโซนแรกที่เราอยู่ตรงนี้คืออะไรครับพี่อันนี้คือโซนคัดสภาพถังก๊าซหุงต้มครับเราจะแบ่งการคัดสภาพแบ่งออกเป็น5 ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือโซนซ่อมสีก่อนวาระครับก่อนวาระ5 ปีคือสภาพไม่สวยแล้วผิวไม่สวยแล้วข้อความอ่านไม่ชัดแล้วพวกเนี้ยเนี่ยสนิมเยอะเกินไปลายขีดข่วนเยอะเกินไปพวกเนี้ยจะเป็นถังซ่อมสีก่อนวาระ5 ปีจากที่พี่เก่งบอกว่าวาระคือ5 ปีครับแสดงว่าถังก๊าซเนี่ยมีอายุประมาณ5 ปีอย่างเงี้ยครับถังก๊าซที่เริ่มต้นในการทดสอบตามกฎหมายมก.151เนี่ยบอกว่าถังเมื่อครบ5 ปีแล้วต้องทำการทดสอบครับแต่จริงๆอายุเขาอาจจะยืนกว่านั้นใช่อายุอาจจะยืนกว่านั้นแต่ว่ากฎหมายบังคับให้เราทำทุกๆ5 ปีแต่ว่าไอ้ซ่อมสีก่อนวาระเนี่ยก็ไม่ต้องทดสอบมาแค่ซ่อมสีอย่างเดียวไม่ต้องเข้าขบวนการในการทดสอบเลยประเภทที่2เนี่ยก็คือถังไฮโดรสแตนติกเทสหรือว่าพูดง่ายๆว่าถังที่ครบวาระ5 ปีแรกก็อันเนี้ยคือถังทดสอบการรั่วขอโทษนะครับซึ่งแสดงว่าถ้าพูดคำว่า5 ปีแสดงว่า 100% ของถังทุกอัน5 ปีต้องกลับมาตรงนี้ถูกต้องการทดสอบแบบไฮโดรนี่คือแล้วการทอยลูกเต๋าอยู่ตรงไหนนะฮะงั้นไฮโลครับประเภท3แล้วครับพี่ประเภทที่3คือถัง expansion อันนี้คือถัง10 ปีexpansion ก็คือว่าถังที่ทดสอบการขยายตัวพูดง่ายๆเลยว่าเอามาใส่น้ำดูการขยายตัว
แล้วกลับมาอย่างถาวรเท่าไหร่ ไม่เกิน 10%ของถัง ใส่น้ำดูการขยายตัวแล้วมันขยายตัวจากอะไรครับ น้ำมันทำให้มันขยายตัวเหรอครับ ไม่แรงดันลมเนี่ยครับเอาลมอัดเข้าไป 480 psi หรือ 33 บาร์ โอ้โห33 บาร์ ใช่ หลังจาก 10 ปีไปแล้วอ่ะทุกๆ 5 ปีเนี่ยจะเป็นการทดสอบ expansion ทั้งหมดคือทดสอบการขยายตัว จนกว่าถังใบนั้นอ่ะจะเกิน 10%จะถือว่าเป็นถังทำลาย คำถามครับพี่แสดงว่าเวลาที่เราอัดก๊าซหุงต้มเข้าไป ตัวถังก็จะขยายอยู่นิดๆอยู่แล้ว ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าถังใบนั้นจะขยายเกินแล้วเขาเรียกว่าการทดสอบการขยายตัวแบบถาวร ในเนี้ยก็จะมีกระบวนการที่อยู่ข้างในเหมือนกัน จะเห็นแล้วก็จะเข้าใจง่ายขึ้น ประเภทที่ 4 อันนี้เขาเรียกว่าถัง hot work ถัง hot work คืออะไร คือถังที่เปลี่ยนหู เปลี่ยนฐานก็คือพวกหูเบี้ยว ขาเบี้ยว ตั้งไม่ได้ ขาทะลุเราต้องทำการตัด ของพวกนี้มันเกิดจากอะไรครับพี่มันถึงเป็นอย่าง บางที นี้ การใช้งานครับ บางทีผู้บริโภคเนี่ยเอาถังไปจุ่มที่ชื้นแฉะ และเกิดการสนิมขึ้นมาที่ตัวฐานเนี่ยต้องทำการเปลี่ยน ส่วนหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันทำมาจาก เหล็ก เหล็กถูกไหม ทำมาจากเหล็ก 100% 100%เลยใช่ไหมครับ 100%ครับ หนาไหมครับไอ้ถังก๊าซของ OR แบบนี้ จะบอกว่าถังก๊าซของ OR เนี่ยถือว่าหนามากนะ หนาเกินมกอีก ถัง 4 กิโล 7 กิโลเนี่ยความหนาของเราเนี่ยอยู่ที่ 2.2 มิลลิเมตร ถัง 15 กิโลเนี่ยความหนาของเราจะอยู่ที่ 2.4 มิลลิเมตร แล้วก็ถังใหญ่ของเราสูงสุดเนี่ยก็คือถัง 48 กิโลเนี่ยความหนาของเราจะอยู่ที่ 2.65 มิลลิเมตรครับ แต่ว่าเหล็กที่เราเอามาขึ้นรูปเนี่ยจะอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 2.76 มิลลิเมตรครับ โอเค แสดงว่าตั้งต้นก็หนาแล้ว ประเภทสุดท้ายครับ ประเภทที่ 5 คือถังทำลายครับ อะไรครับที่ทำให้เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำลายมาละอายุหรือว่ายังไงฮะ ไม่ใช่ด้วยอายุครับ ด้วยบางทีเป็นสนิมมากจนเกินไปนะครับ มันต้องบอกว่าสนิมแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเนาะ2อย่างด้วยกัน สนิมที่มันกินเนื้อเหล็กกับสนิมที่มันเป็นผิวเนี่ยพอไปขัดมันก็ใช้งานต่อได้ เพราะมันเป็นผิวเฉยๆแต่ว่าสนิมที่มันกินเนื้อเหล็กเข้าไปเลยเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปใช้ต่อได้แล้ว เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันสูญเสียความเป็นเหล็กเยอะจนเกินไปเกิน 50% ของผนังถัง โอ้ อย่างสมมุติว่าถังใบเนี้ย2.2 มิล ถ้ากินสนิมกินเข้าไปขนาดเนี้ยมันเกิน 50% ก็เกิน 1.1 ถ้าสมมุติว่า 1.2 ไปแล้วเนี่ยแสดงว่าถังใบเนี้ยจะถูกทำลายแล้ว เพราะมันเกินครึ่งหนึ่งคือ 50% ของผนังถัง จะบอกว่าถังทำลายเนี่ยมันมีหลาย ๆ รูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถังที่ทดสอบไม่ผ่านในกระบวนการก็เป็นถังทำลายเหมือนกัน แล้วก็พวกถังต้มอย่างเงี้ยที่สมัยก่อนเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะมีการต้มถังก็คือว่าเผาฟืนแล้วก็เอาน้ำไปตั้ง แล้วก็เอาถัง 48 เนี่ยยกขึ้นไปต้ม เพื่อที่ว่าจะให้เกิดแรงดันเนาะเกิดแรงดันขึ้นมาเพื่อให้ใช้ก๊าซให้หมดนั่นแหละ โอ้โห ก๊าซที่อยู่ภายในถังบางทีเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยบางทีเขาก็อยากใช้มันหมดเลยเขาก็เลยเอาถังพวกนี้ไปต้ม จริง ๆ ตรงเนี้ยอันตรายมาก ซึ่งไอการต้มเหล่านั้นมันทำให้ถังอาจจะสูญเสียความแข็งแรงไป สูญเสียความแข็งแรงสูญเสียสภาพของตัวเหล็กไปแล้วบางทีอ่ะถังทะลุเลย ฮะ ใช่ถังเป็นรูทะลุเลยครับ ไม่แต่คำถามคือใจต้องถึงขนาดไหนที่เอา ก๊าซไปต้ม แต่อันนี้เราไม่ต้องตกใจเพราะทางนี้จะมีมืออาชีพดูแลให้อยู่แล้ว ใช่เราดูแลให้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเข้าประเภทไหนเราดูแลให้หมด หลังจากทำการคัดแยกถังเรียบร้อยแล้วอะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะในการที่จะดูดน้ำก๊าซออกเพื่อลดแรงดันในการก่อนที่เราจะไปถอดวาล์ว แล้วการกลับถังแบบนี้เพื่ออะไรครับพี่ เพื่อเอาน้ำออกมาครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำมันจะอยู่ข้างล่างถังเนาะเพื่อที่เรากลับเนี่ยเราต้องการให้ตัวดูดเนี่ยมันดูดน้ำที่อยู่ตรงนี้ออก แสดงว่าก๊าซหุงต้มที่อยู่ในถังเนี่ยมีลักษณะที่เป็นน้ำหนักมี น้ำหนักมีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก แล้วมันเป็นก๊าซหรือมันเป็นของ เบา เหลว กว่า แน่ น้ำหนักกว่าอากาศ อยู่ตรงกลาง คือเบากว่าน้ำก็คือลอยบนผิวน้ำหนักกว่าอากาศก็คืออากาศกดลงมา แล้วตอนที่เวลาเราใช้อะครับเราเปิดวาล์วเนี่ย อ่ามั มันถูกแรงดันออกมาได้ยังไงครับจากถัง พวกเนี้ยพอเปิดวาล์วแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้น้ำก๊าซนะจริงๆ เราใช้ไอมันในการใช้งาน แสดงว่าพอเราเปิดแล้วเรียบร้อยเนี่ยพอมันมีแรงดันเนี่ยมันจะมีการเดือดของน้ำก๊าซ เมื่อคุณคอมเพรสมันจะทำให้อุณหภูมิของสารนั้นมันสูงขึ้น แล้วมันก็จะดันตัวเองขึ้นมาเปลี่ยนสถานะจากน้ำเป็นไอ แล้วเราก็ใช้แค่ไอนั้นก็พอ เราใช้แค่ไอครับ เพราะว่าเราใช้น้ำอะมันอันตรายมาก เคยเห็นไหมว่าร้านค้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบนอนถังอ่ะไม่ตั้งถังอ่ะคือนอนต้องการที่ตัวเองจะใช้น้ำอะจะใช้ก๊าซให้หมดอะ นั่นอันตราย อันตรายมาก เพราะว่าสิ่งที่ออกมามันคือการใช้น้ำพอน้ำพอออกมาเนี่ยถ้าสมมติหลุดออกมาจากสายหรือว่าหลุดออกมาจากสายที่เราต่อเนี่ยมันจะขยายตัว 250 เท่าเลย ฮะกี่เท่านะฮะ 250 เท่า โอ้โหอันตรายนะ อันตรายถึงบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะหลักการที่ถูกต้องคือเราต้องตั้งถังครับมันเป็นความเข้าใจผิดของคนหลาย ๆ คนเนาะในการนอนถังจริง ๆ แล้วผิดมาก ขอเป็นความรู้เลยครับ เอาแบบที่ถูกต้องเลยถังแบบเนี้ย
ก๊าซหุงต้มแบบเนี้ยเราวางที่บ้านเราควรจะวางไว้ยังไงวางแบบไหนถูกต้องที่สุด เราควรจะตั้งมันไว้ให้ห่างจากตัวเตา พอสมควรก็คือสายเราเนี่ยโดยปกติก็จะยาวประมาณเมตรหนึ่งอยู่แล้วโดยประมาณเมตร50ประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่ายี่ห้ออะไร ข้างบนมีอะไรทับไหมฮะ หรือว่าไม่ควร โอ้ เลย ไม่จริงๆอ่ะไม่ควรเลยเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีไฟลุกที่เตาหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่เราจะต้องปิดเลยเนี่ยคือปิดวาล์วเนาะถ้าเราสมมติเห็นชอบเอากระทะไปวางปิดตรงเนี้ย ใช่ อ่า กับอีกอันนึงคือเอาชอบเอาหม้อไปคว่ำ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันปิดวาล์วไม่ทันอีกอย่างหนึ่งอะครับจะบอกว่าการใช้งานของพวกเตาหรือว่าถังพวกเนี้ยสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะต้องปิดวาล์วที่ถังก่อนปิดเตาแก๊สเพื่อที่ว่าเราต้องการจะไล่น้ำก๊าซพวกเนี้ยที่เหลืออยู่อะ ให้ออกไปทางหัว ให้ออกไป แส ทางหัวแก๊สให้หมด แล้วเราค่อยมาปิดตัวเตา ผมไม่เคยทำแบบ ไม่ นี้ ค่อย เลย มีคนทำนะพี่ ไม่รู้ เพราะเราเปิดแก๊สอยู่อะแล้วมันก็ต้องปิดแก๊สก่อน แม่บ้านผมยังปิดหัวเตาอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ที่ถูกต้องจริงต้องปิด จริงๆแล้วต้องปิดวาล์วก่อนครับปิดวาล์วแล้วก็ให้มันดับไปเอง อย่างบ้านผมก็เปิดวาล์วผมเปิดทิ้งไว้ตลอดเลยอะ ผิดเลยครับผิดเลย อันเนี้ยไม่สมควรเลยทางพี่จะไม่รู้เลยว่าสายที่พี่ต่อเข้าไปหรือว่าไอตัวเข็มขัดรัดสายอ่ะมันรั่วหรือเปล่าเพราะที่ผมบอกไงว่าเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศแสดงว่าพี่เกิดการสะสมของตัวน้ำก๊าซแล้วนะถ้าสมมุติว่ามันรั่วค่อยๆรั่วมาทีละนิดโดยที่พี่ไม่รู้เรื่องเลยแล้วบางทีอ่ะตอนพี่ใช้งานไปเปิดใช้งานอ่ะพี่จุดแป๊กบางทีไม่ติดเลยใช่ไหมมันจะแป๊กหลายแป๊กพอ 3-4 แป๊กขึ้นมาปุ๊บทีเนี้ยมันปุ๊บมันจะเกิดการวาบของไฟครับ เพราะว่าตัวก๊าซมันลอยอยู่ที่หัวเข่าเรา มันลอยแล้วแล้วจะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเกิดการได้กลิ่นของตัวน้ำก๊าซเนาะหรือว่าเราเห็นพวกหมอกอะไรอย่างเงี้ยที่มันรั่วออกมาจริงๆอ่ะอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย อะไรเปิดปล่อยมันไว้อะไรปิดปล่อยมันไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยไหนลองดูที่ว่าให้มองไม่เห็นเปิดสวิตช์ไฟบางทีพวกเนี้ยมันก็บึ๊บเลยครับ โอเค มันทำให้หลายๆบ้านเนี่ยที่บอกว่ามันเกิดไฟไหม้เพราะเกิดตรงนี้แหละ จริงๆ พวกเนี้ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเปิดหน้าต่าง เปิดอะไรพวกนี้แล้วก็เอาพวกไม้กวาดนะครับพัดมันออกไป แล้วก๊าซที่เอาออกอ่ะ มันไปไหนอะครับ มันจะเข้าไปที่ถังพักตัวนี้เนาะแล้วก็จะเอากลับไปที่ถังใบใหญ่ของเรา เพื่อไปบรรจุใหม่ ไม่ครับไม่ได้บรรจุเอาไปใช้ในกระบวนการของเรานี่แหละ ในพวกเตาอบอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋ออ่ เตาอบสีอะไรพวกเนี้ยก็คือเอากลับมาใช้ นี่ผมเป็นคว่ำเสร็จแล้วนะ นานเหมือนกันเนอะล็อตนึงอะเพื่อมันหมดจริงๆถูกไหมครับ ใช่พอทำการดูดน้ำก๊าซออกเรียบร้อยแล้วอะครับ ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการในการถอดวาล์วจะบอกพวกพี่ๆอย่างนี้ครับว่าวาล์วพวกเนี้ยใช้ได้แค่ 10 ปีเท่านั้นห้ามเกิน 10 ปีวิธีการดูวาล์วครับดูง่ายๆเลยครับ 07 ปี 20 นะครับ ปี 20 ปีนี้ปี 24 แสดงว่าวาล์วอันเนี้ยใช้มาได้แค่ 4 ปี ยังใช้งานได้อีก 6 ปี แต่ถามว่าพอถอดมาแล้วเนี่ยใช้งานได้เลยไหมยังครับต้องไปผ่านกระบวนการในการทดสอบวาล์วก่อนเดี๋ยวในกระบวนการของเราจะมีการทดสอบวาล์วให้ดูด้วย โอเคครับ นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิน 10 ปีอะครับพี่น้องเขาจะทำการคัดเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกินปุ๊บเขาจะทำการตัดเกลียวเลย อันเนี้ยวาล์วที่เกิน 10 ปีแล้วเนี่ยเดือน 3 ปี 2014 ก็ประมาณ 10 ปี 10 ปีกับอีกประมาณ 5 เดือน เราเอาทิ้งแล้วก็เราตัดเกลียวแล้วจะไม่สามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว อันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อันนี้น่าตกใจมากเลยฮะ อะไร ว้าว ไปแล้ว ไอ้สกอตไบรท์ที่ลงไปขัดอันนี้คืออะไรครับ อ๋ออันเนี้ยมันเป็นจุดในการขัดตัวสปัดครับสปัดก็คือว่าเกลียวถังทำความสะอาดเกลียวถัง อ๋อ จะมีการขัดตรงนี้ด้วย หลังจากที่เอาออก พอเสร็จจากกระบวนการขัดเกลียวถังเรียบร้อยนี่กระบวนการนี้ครับกระบวนการในการล้างถังครับบางทีถังที่เราเอาเข้ามาครับมันใช้งานมานานๆนะครับพี่บางทีมันมีพวกสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่ภายในถัง เอาอะไรล้างเข้าไปมันเหมือนเป็น น้ำครับน้ำ น้ำเปล่าธรรมดา น้ำเปล่าธรรมดาครับฉีดอัดเข้าไปด้วยแรงดันสูง คำว่าแรงดันสูงนี่กี่บาร์ครับพี่ประมาณ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 10 บาร์มาถึงในขั้นตอนสำคัญของเราอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการแปะตัว QR code การแปะ QR code เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเราจะแยกการซ่อม ว่าตัวไหนต้องไปซ่อมอะไร ใช่ตัวไหนต้องไปซ่อมอะไรทั้ง 3 ประเภท ซ่อมสีก่อนวาระแล้วก็ไฮโดรก็คือทดสอบการรั่ว แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ expansion ทดสอบการขยายตัว แสดงว่าไอ้ถังที่เราแยก 5 ประเภทเมื่อกี้ แต่การซ่อมจริงๆ มีแค่ 3 ประ 3 ประ เภ เภ ท ทถังเนี่ยผลิตมาเมื่อไหร่ดูง่ายๆเลยดู 2 ตัวกลาง ก็คือปี 55 2555 ปีนี้ 67
12 ปี แสดงว่าถังใบเนี้ยต้องทำการทดสอบ รอบ10 ปีแล้ว 10 ปีแล้ว หลังจากรู้แล้วว่าใบไหนต้องซ่อมอะไรไปไหนต่อครับพี่ ก็โรบอทก็จะจับถังเข้าพาเลทแล้วก็เตรียมเข้าอยู่กระบวนการการซ่อมต่อไปจะบอกพวกพี่ๆอย่างนี้ครับว่าไอ้ตรงที่เราแปะ QR ครับมันรู้ได้ยังไงมันดูจากตัวเซ็นเซอร์ตัวข้างบนนี่ครับถ้าสมมุติเซ็นเซอร์มันยิงมาที่ตัว QR แล้วมันเป็นถังซ่อมสีก่อนวาระมันก็จะถูกดันเข้าลายนี้ไปเลยครับมันจะไม่ต้องไปยุ่งกับการทดสอบเลย แล้วถ้าไปต่อครับ แล้วถ้าสมมุติว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยอ่านแล้วบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ถังซ่อมสีก่อนวาระนะมันก็จะปล่อยถังวิ่งไปเรื่อยๆ อ๋อ แสดงว่าแยกตามซอย ไฮโดรนี่ไงสแตติกเทส นี่ ติ้ง ค โป รั ร บ เซส ใช่ครับก็คือการทดสอบการรั่วก็คือพอมาถึงจุดเนี้ยก็จะเจอเซ็นเซอร์อีก1ตัวถ้าจับได้ว่า QR ตัวเนี้ยเป็นของการทดสอบรอยรั่วครับก็จะดันเข้าซอยนี้ไปตัวเนี้ยจะขึ้นแรงดันที่480 psi หรือ 33 บาร์ อ๋อ เท่ากับที่เราอัดการ์ดเลย ไม่ใช่ที่อัดการ์ดเพราะว่าเราอัดการ์ดอยู่ที่ประมาณการใช้งานของมันก็คือแค่ 80-120 psi อันเนี้ยเราทำการทดสอบมากกว่ามัน 3 เท่า อ๋อ มากกว่าแรงดันใช้งานปกติ 3 เท่า มันทำยังไงครับมัน เนี่ยครับพอใส่น้ำเข้าไปเต็มก็ขึ้นแรงดัน พอขึ้นแรงดันเสร็จก็ดูก็โฮไว้ 30 วินาที ดูว่ามันรั่วไหมถ้ามันรั่วพิสเกตก็จะตก ถ้าไม่รั่วก็ไปเข้าไปสู่กระบวนการในการสแตมป์หรือว่าในการตอกที่หูตัวเนี้ยก็คือเป็นเติร์ดปาร์ตี้ที่เป็นคู่ค้าเราที่ขึ้นทะเบียนกับกรมธุรกิจพลังงาน เป็นคนที่ออกเอกสารรับรองให้เราว่าถังใบนี้ผ่านการทดสอบแล้วไอ้ส่วนตัว H เนี่ย H ก็คือไฮโดรการทดสอบไฮโดรก็คือ 5 ปีแรกแล้วก็ 08 ก็คือเดือน 8 แล้วก็ 67 ก็คือปี 67 แล้วก็ A ก็คือซ่อมโดยอยุธยา อ๋อ แบบไปดูถังที่บ้านคุณเล่นได้เลยนะสนุกดีนะ ใช่ อ้าวแล้วที่มาสุดท้ายก็คือ expansion ใช่ไหมฮะ ใช่ testing เป็น process ถังที่ทดสอบ 10 ปีขึ้นไปเนาะเนี่ยก็จะเป็นตัว expansion ก็คือทดสอบการขยายตัวอย่างถาวรไม่เกิน 10% ของถัง ผมเห็นเมื่อกี้เป็นการเปิดขึ้นมาครับเหมือนหม้อไอติมครับเสร็จแล้วก็มีน้ำอยู่แล้วแล้วเขาก็เอาไอ้ถังเนี่ยจุ่มลงไป ปิดเสร็จแล้วก็มีวาล์วอีก4ตัวล็อกเอาไว้ อ๋อ ไม่ใช่วาล์วตัวเนี้ยเขาเรียกเป็นแคมล็อกหนีบมันไว้ แล้วก็เป็นการขึ้นแรงดันเท่ากันเลย 480 psi หรือ 33 บาร์เท่ากัน จะดูว่าการขยายตัวของถังอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ มันเหมือนว่าพอเราอัดแรงดันเข้าไปถังมันจะบวม มันจะมีหลอดแก้วอยู่ไอ้ตอนที่มันบวมเนี่ยแรงดันมันก็จะขึ้นน้ำมันจะขึ้นไปที่หลอดแก้วครับแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วทิ้งไว้ 30 วินาที แล้วทีเนี้ยมันจะปล่อยแรงดันพอปล่อยแรงดันเสร็จเนี่ยไอ้ถังที่มันเคยบวมเนี่ยมันจะหดเข้ามาลดเข้ามา แรงดันน้ำก็จะลงมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะมาหยุดแล้วทีเนี้ยมันจะได้ค่าที่ถาวรของการขยายตัวของถังว่าตรงนั้นอ่ะมันเกิน 10% ไหม แล้วทำไมต้องมีน้ำอยู่รอบๆอะครับพี่ เพื่อต้องการดูการแรงดันของถังนะครับว่าตอนขยายตัวเนี่ยน้ำตัวเนี้ยมันต้องช่วยบีบด้วย ใช้น้ำเพื่อเป็นตัวช่วยบีบจาก ช่วยบีบถัง เฉยๆ ไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นการขยายออกไปน้ำก็ดันเข้ามา ทั้งแรงดันภายนอกและแรงดันภายในถังครับแล้วจะบอกว่าพี่อย่างนี้ว่าถ้าถังมันผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยถังทุกใบจะมีเลขบัตรประจำตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็จะมีการคีย์ก่อนทำงานทดสอบ พอทำการทดสอบผ่านเสร็จปุ๊บทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวไฮโดรสแตติกเทสหรือว่า expansion test เนี่ยทุกอย่างจะวิ่งไปที่ตัว SCADA ก็คือฐานเก็บข้อมูลเราภายในออฟฟิศครับเราจะรู้หมดเลยครับว่าวันหนึ่งเราทดสอบเท่าไหร่ แล้วมันผ่านกี่ใบมันไม่ผ่านกี่ใบ เราจะรู้ได้หมดเลย ตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมด 3 ประเภทแล้ว ครับ ก็คือทดสอบซ่อมสีก่อนวาระแล้วก็ไฮโดรสแตติกเทสแล้วก็ expansion test การขยายตัวเนาะอันเนี้ยผมจะพาพวกพี่ๆเข้าสู่ประเภทที่ 4 ประเภทที่ 4 ก็คือถัง hot work จะบอกว่าห้อง hot work เราอะครับห้องโรบอทของเราอะถือว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดที่มีอยู่ณตอนนี้ในการซ่อมถังก๊าซหุงต้มในประเทศไทยเลย เรามีหน้าที่แค่เอาถังใส่เข้าไปที่ตัวรางคอนเวเยอร์แล้วก็ทุกอย่างเขาจะทำงานด้วยตัวเขาเองออโต้หมดเลย ทุกอย่างไม่ต้องเอาคนเข้าไปยุ่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตัดฐานแล้วก็การเจียหยาบการเจียละเอียดแม้กระทั่งการเชื่อมพวกเนี้ยจะทำงานออโต้ทั้งหมด เจียหยาบกับเจียละเอียดคืออะไรครับพี่ เจียหยาบก็คือว่าตอนที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีตอหลงเหลืออยู่ มันก็จะเข้าสู่กระบวนการในการเจียหยาบก่อนให้เหลือตอน้อยที่สุดเลย แล้วก็มาเข้าสู่เจียละเอียด คือเจียให้แบบผิวมันเงาเลย ให้มันเงาให้เรียบร้อยเลย แล้วตอนที่มันมาถึงกระบวนการเชื่อมอะครับเงา วับเลยอะ เงาวับเลย อ๋อ นี่คือตูดทางอันใหม่ เนี่ยใช่นี่คือขาใหม่ เรากำลังจะใส่ขาใหม่ให้น้อง แสงค่อนข้างแสบตาทีเดียว พี่เก่งครับ แสดงว่าปกติพนักงานของเราเนี่ย เอาแบบนี้ก็เล่นได้เหรอครับ ได้ครับ ถ้ารู้ว่าฮาอย่างนี้ผมเล่นนานแล้ว พอเราเปลี่ยนขาถังเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่เอี่ยม พอเราได้ตรงนี้มาเรียบร้อยหมดแล้วครับ มันยังไม่สามารถใช้งานได้นะพี่มันต้อง
เข้าไปในตู้แอนเดอร์ลิงก่อนก็คือตู้อบคลายเครียด ฮะ ตู้อบ คลายเครียดคืออะไร อ๋อนี่ใช่ไหมนี่คือตู้อบเหรอ ใช่ใช่อันนี้คือตู้อบคลายเครียดครับหรือแอนเดอร์ลิงก็คือเราจะใช้อุณหภูมิในการอบเนี่ยอยู่ที่ 650 องศาเซลเซียส แล้วมันคลายเครียดยังไงครับพี่ มันคลายเครียดยังไง จะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะครับคุณสมบัติของเหล็กอะครับมันจะเป็นการแข็งเปาะเนาะแข็งเปาะก็คือใช้งานไปพอโดนกระแทกพื้นเนี่ยถ้าเราไม่อบเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะแตกแต่พอเราอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าแข็งเหนียวพอแข็งเหนียวเนี่ยพอมันกระแทกพื้นบ่อยๆเนี่ยขาพวกเนี้ยมันจะอยู่กับพื้นตลอดเนาะบางทีเอาลงจับนู่นนี่นั่นมันก็จะตึ้งตั้งมันก็จะมีความเหนียวของตัวเหล็กอะครับใช้งานให้เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยทนแรงกระแทกได้ เฮ้ยทำไมถังอันนี้มันสีนี้ครับ จะบอกว่าเนี่ยครับสิ่งที่อบเสร็จแล้ว อ๋อ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ สีนี้สวยนะ อยากทำรุ่นนี้มากเลย สีนี้สวยมาก สีนี้สวยมากนะครับ แต่ถามว่าพออบเสร็จแล้วเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยมาหมดแล้ว มันใช้งานได้หรือยังใช้งานไม่ได้ครับ มันต้องเอาไปที่ตัว expansion ก่อน อ๋อ ไปดูว่าคุณสมบัติของเหล็กมันยังอยู่เหมือนเดิมไหม โอเค หลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ไปเทสใหญ่เหมือนเดิม ไปเทสเหมือนเดิมก่อนเนี่ยก็คือที่เราจะรอเข้ากระบวนการ สรุปแล้วทุกถังที่ผ่านฮอตเวิร์กจะต้องกลับมาผ่านเรื่องเพรสเชอร์ด้วย ใช่ครับในการขึ้นแรงดัน 480 psi ก็คือ expansion เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเผามันแล้วเนี่ยอบมันแล้วเนี่ยสถานะของมันยังอยู่เหมือนเดิมไหมมันไม่ได้ขยายตัวเกิน 10% ไปอย่างที่เราบอกใช่ไหมถ้ามันขยายตัวเกิน 10% ไปแสดงว่าอันนั้นใช้ไม่ได้แล้วต้องเอาไปเป็นถังทำลายแล้ว ต่อจากนี้ล่ะครับเราไปไหนต่อครับ จะบอกว่าพี่จำขั้นตอนที่ผมบอกพี่ๆได้ไหมว่าวาล์วมันยังใช้งานไม่ได้ ครับ พอวาล์วที่ไม่ถึง 10 ปีถึงจะถอดออกมาแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้ครับมันต้องมาผ่านกระบวนการนี้ก่อน คือกระบวนการทดสอบวาล์วครับการทดสอบวาล์วแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนด้วยกันนะพี่ขั้นตอนแรกเนี่ยคือทดสอบการรั่วดูรอยรั่วของวาล์วครับขึ้นแรงดันอยู่ที่ 290 psi หรือว่า 320 psi หรือว่า 20-22 บาร์ดูรอยรั่วก่อนว่ามีการรั่วของตัววาล์วไหมแล้วก็โฮไว้ที่ 30 วินาทีแล้วสมมุติว่าวาล์วไม่รั่วเราก็จะขึ้นแรงดันต่อไปก็คือ 25-33 บาร์ทีนี้เราจะทดสอบตัว Safety Relief Valve ปกติแล้วก๊าซหุงต้มจะออกรูนี้ใช่ไหมครับ ใช่ถูกต้องครับการถุงต้มจะออกรูนี้ แต่ว่าเรามีเซฟตี้วาลวอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน ถ้าเกิดแรงดันสูงเนี่ยเซฟตี้ตัวนี้จะทำงาน เพื่อลดแรงดันภายในถังครับ มันทำงานไงครับพี่ ถ้าสมมุติว่ามันเกิน 360 psi จนถึง 33 บาร์เนี่ยถ้าเกิดแรงดันภายในถังเยอะๆ ตรงนี้มันจะพุ่งออกไปเลยวิ่งออกไปพอแรงดันตกลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปิดตัวเอง มันก็จะปิดตัวเองเซฟตี้วาล์วเปิดเองได้ต้องปิดเองได้ ถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์เพราะว่าไม่งั้นน้ำก๊าซก็จะพุ่งออกตลอดเวลาถ้ามันลดแรงดันแล้วมันไม่ปิด แสดงว่าขั้นตอนที่ 2 ที่เราอัดแรงดันเข้าไปสูงๆที่ 33 บาร์เพื่อดูว่าไอ้ตัวนี้ทำงานไหม ใช่เซฟตี้ทำงานไหม แล้วเราก็จะดรอปให้ต่ำลง แล้วเรา ปั๊บ ก็ค่อยๆลดแรงดันลง พอลดแรงดันลงปุ๊บตรงเนี้ยมันจะปิดเอง เราจะดูว่ามันปิดเองไหมจะบอกว่าการปิดเองของมันต้องไม่ต่ำกว่า 300 psi ก็ยังสูงอยู่แต่ว่า สูงอยู่แต่ว่ามันพอดีกับว่ามันสามารถควบคุมได้ภายในถังแล้วมันไม่เกิดแรงดันเยอะจนกว่านี้แล้ว ถังนี้ก็มีเทคโนโลยีเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะจริงๆจริง ยอดเลยครับพี่ผม เฮ้ยข้าวขโมยคืนเขาจาน ๆผมไม่คิดว่าพวกพี่จะเป็นมิตรกับผมขนาดนี้ มิจฉาชีพ ถ้าพี่สังเกตเนี่ยพี่จะเห็นว่ามันจะมีคนที่ใส่ช็อปสีแดงกับคนที่ใส่ช็อปแบบผมเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นเติร์ดปาร์ตี้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมธุรกิจพลังงานที่มารับรองเรา อ๋อไม่ใช่คนของเราโดยตรง ไม่ใช่คนของเราครับ เพื่อมาดับเบิลเช็ค ใช่ครับมารับรองให้เราว่าวาล์วเนี่ยใช้งานได้นะวาล์วเนี่ยถูกต้องนะ หรือว่าถังเนี่ยทดสอบแล้วถูกต้องนะผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้ว โดยเติร์ดปาร์ตี้ที่ขึ้นกับกรมธุรกิจพลังงาน อ๋อ นี่ฮะเขาเขียนว่าเขาชื่อเป้เนี่ยฮะ TAE พอเสร็จแล้วอะครับผ่านกระบวนการทุกอย่างแล้วผมก็มีถังตัวอย่างให้พี่ดูเหมือนกัน ก็คือถังที่เราทดสอบ Expand นั่นแหละ มันก็เหมือนตัวไฮโดรแหละครับการสแตมป์เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยจะมี 2 อันแล้วอันแรกก็คือตัวไฮโดรอันที่ 2 ก็คือตัว Expand เห็นไหมครับตัว E จะสแตมป์ด้วยตัว E แทนครับแล้วก็ 08 แล้วก็ 67 แล้วก็ทำโดยอยุธยา A อยุธยา อันเนี้ยก็จะผ่านการสแตมป์ว่าโอเคถังใบเนี้ยสมบูรณ์แล้วแล้วพอสแตมป์เรียบร้อยแล้วสแตมป์ที่หูเรียบร้อยแล้วอะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไปกระบวนการในการขัดสีถังครับหรือลอกคราบมันนั่นเองนะ นั่นคือที่โดนลอกสีแล้วใช่ไหม ล ค อ รั ก บ สี พี่ เรียบร้อยแล้วครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าเม็ดเหล็ก เราจะใช้เม็ดเหล็กอะครับในการที่ยิงครับยิงพี่จะเห็นว่ามันจะมีมอเตอร์ทั้งหมด4ตัวด้วยกันมอเตอร์ตัวเนี้ย
แรงรอบของมันอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาที โอ้เร็ว เร็วมากงั้นมันขาดสีมันเตรียมชิ้นงานให้เราออกมาแบบเป็นแบบนี้ไม่ได้ถังตัวเนี้ยมันจะวิ่งเป็นวงกลมครับมันจะหมุนไอตัวยิงก็ยิงไปไอตัวหมุนก็หมุน เขาจะจับนอนก่อน นอนแล้วก็หมุน แล้วก็หมุนไปเรื่อย หมุนไปไอ้นี่ก็ยิงไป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  เพราะว่าเห็นว่าหลังลอกคราบเสร็จเนี่ยมันทุกมุมอะนะมันไม่ใช่แค่ข้างนอกมันเป็นข้างในด้วย ใช่เพราะมันยิงทุกทิศทุกทางเลย ๆ แล้วอย่างนี้จะไม่ทำให้ตัวเนื้อเหล็กของถังมันบางลงเหรอครับ ไม่ครับพี่เพราะว่าเราใช้เม็ดกลมเนี่ยมันถนอมตัวชิ้นงานอยู่แล้ว อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นเม็ดที่เป็นเหลี่ยมๆเหมือนทรายทะเลอะไรอย่างนี้อาจจะมี อาจจะมีการกินชิ้นงานเรา ดูเนี่ยเหมือนเม็ดมันก็ไม่ได้เล็กมาก มันจะเป็นเม็ดแบบเหมือนใหญ่กว่าทรายนิดนึงแต่ดูกลมๆมน ซากุระ อาหารปลาเม็ดเล็กถ้าพวกคุณชอบถังตรงนั้นใช่ไหมผมชอบแบบนี้ผมว่าสำหรับผมคืออันนี้สวย เข้ากับบ้านดำ ดูเข้าบ้านผมเลย จะบอกว่าพอเตรียมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำการแขวนบน overhead conveyor จะเข้าสู่ตู้พ่นสีแล้ว เฮ้ย ดูน่าสนุกเขาหมุนด้วยน้องหมุนด้วย ตัวนี้เขาเรียกว่าตู้ไพรเมอร์ครับก็คือพูดง่ายๆว่าร องพื้น เป็นพ่นสีรองพื้นด้วยไม่น้อยกว่า 30 ไมครอน ด้วยปืนออโตเมติกอิเล็กโทรสแตติกกันเนาะเพื่อความแม่นยำของตัวความหนาของสี ตัวนี้เราจะมีตัวโรบอทตัวปืนอยู่ 2 ตัวด้วยกันก็คือตัวที่พ่นโก่งแล้วก็พ่นก้น และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการพ่นตัวบอดี้ครับมันก็จะวิ่งมาในตู้นี้ครับในตู้อบอีกประมาณ 15 นาที เพื่อให้สีไพรเมอร์ครับสีรองพื้นเซตตัวก่อนที่จะไปอีกห้องหนึ่งก็คือห้องท็อปโค้ดก็คือสีทับหน้าอีก 30 ไมครอนรวมแล้วเนี่ยถังของ OR เราเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 60 ไมครอนก็จะออกมาตรงนี้จะเป็นลมครับลมเพราะไม่งั้นอ่ะอุณหภูมิที่เราใช้อยู่อะครับในการอบเนี่ยมันอยู่ที่ 130-140 องศาเซลเซียสเลยครับตรงนี้ออกมาจะมีความร้อน โอ้แต่โปรดักต์เนียนกริปไปนะพี่ พอออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วครับพี่ก็มาสู่กระบวนการที่เอาถังลงแล้วก็คือลิฟติ้งตรงนี้ก็ถอดแฮงเกอร์ออก ไม่ใช้คนเลยตรงนี้ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาดูดสิ่งสกปรกออกอีกชั้นหนึ่งพอดูดสิ่งสกปรกออกเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะทำการดูว่าข้างในอ่ะมันยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ไหม ใช้กล้องเข้าไปเลยอ่ะ กล้องด้วยนะ ใช่แล้วพอเสร็จแล้วครับก็จะเข้าสู่กระบวนการในการขันวาล์วแล้วอันนี้จะขันด้วยแรงทอร์กอยู่ที่ 70 นิวตันเมตรครับไม่น้อยกว่า 70 นิวตันเมตร อ๋อวัดทอร์กด้วยใช่ไหมครับ วัดทอร์กด้วยครับพอทำการขันวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการสกรีนครับจุดนี้จะเป็นการสกรีนข้อความสำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ หรือว่าตัวหนังสือที่มีความสำคัญที่อยู่ที่ถังพี่ๆจะสังเกตดูว่ามันยังไม่มีพวกตัวน้ำหนักถังเปล่าเนาะหรือว่าน้ำหนักถังรวมมันมีแค่ 15 กิโลแค่นั้นเอง ก็ทำไมไม่พิมพ์ทีเดียวพี่ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าน้ำหนักถังเปล่าแต่ละใบอ่ะน้ำหนักไม่เท่ากัน มันก็เลยสกรีนตรงนั้นอ่ะยังไม่ได้ มันต้องไปผ่านกระบวนการในการชั่งน้ำหนักถังเปล่าก่อน โอ้โหนี่ต้องลงดีเทลขนาดนี้เลยเหรอพี่ ใช่ แต่ถ้าเป็นถังไซส์เดียวกัน น้ำหนักมันก็น่าจะใกล้เคียงกันไม่ใช่เหรอครับ เราใช้คำว่าใกล้เคียงกับผู้บริโภคไม่ได้ เราต้องใช้คำว่า 100% กับผู้บริโภค เป๊ะ ใช่ แล้วถังไซส์เดียวกัน น้ำหนักมันจะแตกต่างกันเพราะอะไรอะครับ อย่างที่ผมบอกไงครับว่าบางทีอ่ะถังใบเนี้ยใช้งานมานานมากแล้ว ผ่านกระบวนการในการขัดสีมาหลายครั้ง อย่างที่พี่บอกผมว่าเอ้ยมันไม่กินเนื้อเหล็กมันไม่นู่นนี่นั่นหรอบางทีอ่ะถังมันถูกการทดสอบมา4 ครั้ง 5 ครั้ง 10 ปี 20 ปีแล้วเนี่ยบางทีพวกเนี้ยก็จะสูญเสียเนื้อเหล็กไปบ้าง แสดงว่าน้ำหนักถังอ่ะมันจะลดน้อยลงนิดนึง แต่ก็ผ่านเทสทุกอย่าง ผ่านเทสทุกอย่างครับเนี่ยครับอันเนี้ยคือกระบวนการในการชั่งน้ำหนักครับ มีเพจหลาย ๆ แบบว่าหนักเท่าไหร่ ใช่ครับ แฮนด์เมดเนาะ เนี่ยครับตาช่างพวกเนี้ยก่อนที่จะทำงานทุกวันนะครับน้องๆเขาจะเอาลูกตุ้มที่ผ่านการคาลิเบรตมาแล้วอะครับมาทำการชั่งก่อนว่ามันตรงไหมคาลิเบรตเครื่องก่อนทุกวัน ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ เวลาก่อนคุณขึ้นไปเหยียบช่างน้ำหนักที่ตาช่างที่บ้าน คุณต้องหมุนๆให้มันอยู่เลขศูนย์ก่อน นั่นคือการคาลิเบรต ใช่ เห็นละ 16.4 บ้าง 16.3 บ้าง ใช่ ไม่เท่ากัน ต่างกันในราวขีด ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งจุดที่ละเอียดจุดหนึ่งครับอันเนี้ยคือจุดต่อไปครับคือการเติมลมเข้าไปครับที่100 psi หรือ 7 บาร์ โดยยังไม่มีก๊าซถูก โดยไม่มีอันนี้เป็นลมเฉยๆครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าจะเข้าในสู่กระบวนการถัดไป คือกระบวนการในการลีคเทสครับเราจะดูว่ามันรั่วตรงไหนไหมอันนี้คือบ่อลีคเทสของเราในนี้มีลมอยู่แล้วท่านจุ่มลงไปเนี่ยต้องมีพวกฟองอากาศขึ้นมา และด้วยแรงดันที่เราใส่เข้าไปเยอะ มันจะไม่ค่อยปุ๊ดมันจะฟู่เลย มันจะออกมาให้เราเห็นเลยครับตรงนี้จะใช้เวลาในการจุ่มเนี่ย30 วินาที พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องเขาก็จะทำการปล่อยลม ตอนปล่อยลมออกก็แมนนวลเลยป่ะครับ เปิดวาล์วฟู่ เปิดวาล์วเลยครับแต่ว่าด้วยคุณสมบัติของเราอะครับมันเป็นวาล์วเช็คล็อกครับมันก็เลยต้องมีตัว
ขันตัวนี้เพื่อปล่อยลม เพราะว่าวาล์วของ OR เราอะครับมันเป็นวาล์วเช็คล็อกพูดง่ายๆว่าเป็นเซฟตี้อีกระบบหนึ่งพอพี่เปิดวาล์วเนี่ยถ้าเป็นเช็คล็อกพี่เปิดวาล์วเนี่ยยังไงวาล์วก็ไม่ออกน้ำก๊าซก็ไม่ออกจนกว่าพี่จะมีตัวเลกูเลเตอร์ก็คือหัวปรับแรงดันนะครับดันเข้าไปอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนหัวปรับแรงดันครับดันเข้าไปที่ตัวสปริงน้ำก๊าซก็ถึงจะออกมา โอ้โหแสดงว่าสปริงที่อยู่ที่วาล์วของ OR นี่ก็ แข็งครับ เรียกว่าคงทนยื ใช่ นยาว ใช่ อยู่นาน พอทำการปล่อยลมออกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะทำการดูดอากาศออกและค่ำนั่นเอง แสดงว่าเราดูดจนเขาเป็นสูญญากาศเลยป่ะ ใช่เป็นสูญญากาศเลยครับดูดอากาศออกให้เป็นสูญญากาศเลยครับเพราะว่าตอนที่ลูกค้าเอาไปเติมเนี่ยครับพวกโรงบรรจุเอาไปเติมเนี่ยน้ำก๊าซมันจะได้วิ่งไหลเข้าไปได้เลย มันจะไม่เกิดแรงต้านระหว่างภายนอกและภายใน พอเป็นสูญญากาศเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนสแกน QR code ครับเพื่อที่บอกว่าเลข serial number พวกเนี้ยครับที่บอกว่าเป็นบัตรประชาชนของถังอ่ะตัวนี้จะถูกคีย์เข้าไป แล้วก็ยิงเข้าไปในข้อมูลพวกนี้จะได้บ่งบอกว่าถังพวกเนี้ยซ่อมมาจากอยุธยานะ เมื่อกี้ก็งงว่าทำไมพี่เขาเล่นมือถือทั้งวันเลยอ๋อเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เป็นการสแกน หยอเล่ QR ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรบอทก็จะทำการยกถังเข้าพาเลทต่อไปครับ แล้วก็เตรียมจะจ่ายให้กับลูกค้าลงบรรจุพี่สังเกตไหมว่าที่เราเดินกันมาเนี่ยใช้เวลาในการเดินกันมาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆตั้งแต่โรบอทตัวแรกจนถึงโรบอทตัวสุดท้ายอะครับกระบวนการของเราอะมันเป็นกระบวนการเดียวเท่านั้นคือรางคอนเวเยอร์รางเดียวเท่านั้น มันจะไม่หลุดจากกระบวนการได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมสีก่อนวาระก็จะถูกผลักดันเข้าไป ทดสอบไฮโดรทดสอบการรั่วก็จะถูกดันในโปรเซสของตัวเองเข้าไป หรือว่าทดสอบ expansion การขยายตัวก็จะถูกดันในโปรเซสของตัวเองเข้าไป แต่สุดท้ายแล้วก็จะมาออกในรางคอนเวเยอร์รางนี้รางเดียว แล้วก็จะวิ่งในโอเวอร์เฮดคอนเวเยอร์แล้วก็จะกลับมาที่จุดนี้จะเป็นการซ่อมเพียงลายเดียวเท่านั้น แสดงว่าจะไม่มีการหลุดเลยแม้แต่สเต็ปเดียว เพราะฉะนั้นจะไม่มีถังที่เหมือนแบบอุ๊ยอันนี้หลุด QC อันนี้เอาไปผิดซอยไม่มี ทุกอย่างจะ 100% เรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่าง 100% จริงๆ ผมจะบอกว่าที่เนี่ยถึงจะเปิดมาได้ประมาณปีครึ่งนะครับแต่เราก็สามารถได้รับการรับรอง ISO ถึง 3 ระบบด้วยกัน ก็คือ ISO 9001 ISO 14001 และก็ ISO 45001 ครับเราได้พร้อมๆกันเลยในระยะเวลา 1 ปีครึ่งเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยผมพาพวกพี่ๆมาดู 4 ประเภทเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ประเภทแรกจนประเภทที่ 4 ยังเหลืออีกประเภทหนึ่งครับประเภทสุดท้ายแล้วประเภทที่5ครับที่เราจะไปให้พวกพี่ดูก็คือถังทำลายถังพวกนี้เราไม่ได้เอาไปทำลายอย่างเดียว เราเอามันไปสร้างมูลค่า แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีก โดยยังไงครับ โดยเอาถังพวกนี้ไปสร้างเม็ดเหล็กที่เราเอามาขัดนี่แหละ อ๋อ ไปเอามาทำเม็ดเหล็ก แล้วก็วนมาอยู่ในโปรเซส แล้วก็วนอยู่มาอยู่ในโปรเซสกระบวนการขัดสีของเรา เอาก๊าซที่เหลือในก้นไปใช้ในการพลังงานในการใช้ต่อ ใช่ แล้วก็เอาเหล็กที่เหลือมาทำเป็นเหล็กเพื่อไปทำขัดสีทำอะไรต่าง ใช่ครับเป็นตัว ยอด เซ เยี่ ล ยม ฟูล่า แต่จะว่าไปแล้วที่นี่ก็เหมือนใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะพี่ ใช่จะบอกว่าที่เนี่ยก็รักโลกนะที่เนี่ยมีตัวโซลาร์เซลล์ด้วย เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างใช้ไฟเยอะ เราก็เลยมองว่าพลังงานทดแทนเนี่ยมีความจำเป็น ผู้บริหารก็เลยมองว่างั้นเราติดโซลาร์เซลล์ไหมก็เลยมีการติดโซลาร์เซลล์ข้างบนหลังคาเรานี่แหละครับ จากนี้เราไปไหนต่อครับ พี่จำได้ไหมว่าที่เนี่ยมันมีโรงบรรจุด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกพี่ๆไปดูกระบวนการบรรจุน้ำก๊าซกันว่าน้ำก๊าซเป็นยังไงเนี่ยครับพี่อันเนี้ยคือโรงบรรจุของ OR เรา ๆอุ้ยเดี๋ยวนะครับเป็นสถานที่เปิดนี่ครับ ใช่เพราะโรงบรรจุโดยปกติแล้วจะเป็นสถานที่เปิด ป้องกันไม่ให้ก๊าซน ไม่ให้เกิดการสะสมของตัวน้ำก๊าซ ขอถามหน่อยครับไอ้ก๊าซที่เราบรรจุลงไปครับจริง ๆ แล้วมันเป็นก๊าซประเภทอะไรหรือชื่อเฉพาะมันเป็นชื่ออะไรครับพี่ ก๊าซมันจะมีตัว C3 กับตัว C4 เนาะตัว C3 เนี่ยเขาเรียกว่าก๊าซโพรเพนตัว C4 เนี่ยเขาเรียกว่าก๊าซบิวเทนเนาะคือพูดง่ายๆเลยว่าตามภาษาชาวบ้านที่ง่ายๆเลย C3 คือก๊าซเบาสังเกตง่ายๆเลยว่าเปลวไฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอ่อนสีฟ้าหรือว่าสีเขียวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพวกเนี้ยพอจุดแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยพวกกระทะหม้ออะไรพวกเนี้ยก้นจะไม่ดำจะไม่มีเขม่าเขาเรียกว่าการเผาไหม้อย่างหมดจดอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ส่วน C4 เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าก๊าซหนักก็คือก๊าซที่แบบไฟพอจุดออกมาแล้วเนี่ยไฟจะเป็นสีแดงๆสีส้มๆพอเอาไปใช้งานเนี่ยเอากระทะลงไปวางเนี่ยจะมีพวกเขม่าหม้อจะดำอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยคือการเผาไหม้ไม่หมดจดไม่สมบูรณ์ครับ ซึ่งที่นี่ ที่เนี่ยจะบอกได้ว่าคือ OR เราอะครับทั้งหมดเลยเนาะ
190 วาล์วโรงบรรจุอะครับจะใช้ก๊าซ C3 ก็คือก๊าซเบาเป็นการเผาไหม้อย่างหมดจดอย่างสมบูรณ์ครับเรามั่นใจได้เลยตรงนี้ แสดงว่าทุกโรงบรรจุที่เป็นคู่ค้าของ OR จะมีไอ้แท้งใหญ่ๆอย่างนั้นอยู่ ใช่เขาเรียกว่าเบลเป็นที่เก็บก๊าซในการบรรจุเข้ามาที่ถังซิลินเดอร์ก็คือถังตามบ้านครัวเรือนพวกนี้แหละ ตั้งแต่เด็กกับผมฟังหลายๆเรื่องมาเยอะมากจนผมกลัวผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวถังก๊าซผมไม่รู้พวกคุณเป็นป่ะนะคือเรากลัวเราจะเปิดมันผิดปิดมันไม่ดีสภาพเป็นยังไงถามเพื่อความสบายใจ ผมอยู่ที่บ้านวันนี้ผมอยากจะดูถังก๊าซที่บ้านผมตอนนี้ว่ามันปลอดภัยไหมต้องเช็คอะไรบ้างครับ สิ่งที่เช็คง่ายๆเลยวันหมดอายุถังหมดอายุไหมแล้วก็เรื่องวาล์วเนี่ยเกิน 10 ปีไหมแล้วก็ดูรอยจุดต่อหลายๆ จุดเนาะเรามีจุดต่อเรามีสายยางเนาะไอ้ตรงนั้นนะครับถ้าเรามีพวกสบู่หรือซันไลท์อะไรพวกเนี้ยชุบน้ำแล้วลองเอาไปป้ายๆดูในแต่ละจุดต่อ ถ้ามัน ดูว่ามันมีฟองอากาศไหม ปิ๊บออกมา ไอ้ตอนที่ทำเทสเนี่ยเปิดวาล์วด้วยนะมันจะได้มีแรงดัน โอเค มีแรงดันแล้วอย่างที่บอกครับว่าหลักวิธีการใช้เลยเนี่ยพอใช้เสร็จแล้วอ่ะให้ปิดที่ตัวถังก่อนที่จะมาปิดที่เตาเพราะว่าเพื่อให้น้ำก๊าซที่มันค้างอยู่ภายในท่ออะครับมันหมดไปแล้ววิธีการเปิดวาล์วอะครับไม่จำเป็นต้องเปิดให้หมดเนาะวาล์วไม่จำเป็นต้องเปิดให้เกลียวให้หมดเลยว่ามี10เกลียวก็เปิดแม่ง10เกลียวเลยเปิดแค่เกลียวเดียว2เกลียวพอแล้วเต็มที่แค่นั้นพอเกิดอะไรขึ้นมาเกิดไฟไหม้ที่ตัวกระทะหรือตัวอะไรก็จะได้ทำการปิดได้ง่ายคือปุ๊บก็ปิดเลยไม่ใช่โอ้โหหมุนอยู่นั่นแหละแล้วพอไอ้หมุนเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าหมุนซ้ายหรือหมุนขวาอีก ใช่ครับ โลกอีกลนอีกใช่ไหมครับ อันนี้คือจุดที่เราจะเติมก๊าซแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่เราก็จะเอาเข้าตัวรางคอนเวเยอร์เหมือนเดิมเนาะไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวโคโลเซลก็คือม้าหมุนนั่นเองในการเติมน้ำก๊าซนี่แหละมีทั้งหมด10หัวด้วยกันก่อนที่เราจะเติมทุกครั้งนะครับหมายถึงว่าทุกวันนะครับเรามาทำการเหมือนกันเลยทำการคาลิเบรตเหมือนกันคาลิเบรตตาช่างทุกวันเหมือนกันเพื่อดูว่าตาช่างเราเนี่ยตรงหรือเปล่าพอเสร็จแล้วก็จะทำหมุนไปเรื่อยๆพอเติมน้ำก๊าซเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟก็จะเป็นสีเขียวๆโชว์เราบอกว่าโอเคน้ำก๊าซเต็มแล้วนะพอเสร็จแล้วก็จะถูกดันกลับไปที่รางคอนเวเยอร์เหมือนเดิมแล้วก็จะวิ่งไปที่ตัวตาช่างกลางครับพอช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำหนักตรงเรียบร้อยแล้วก็จะไหลออกไปก็จะวิ่งต่อไปเลยครับจนมาถึงกระบวนการบ่อลีคเทสเหมือนในโรงซ่อมเราเลยแต่อันเนี้ยดับเบิลเช็คอีกรอบนึงถ้าโรงบรรจุไหนที่รับน้ำก๊าซจากเราที่อยากรับน้ำก๊าซจากเราอะครับพอเติมเสร็จแล้วจะดับเบิลเช็คเนี่ยว่าก๊าซรั่วไหมเป็นเวลา30 วินาทีเหมือนกันในการจุ่มน้ำ อย่างนี้แสดงว่าออกมาก็สบายใจได้โอ้โหมันตรวจตั้ง2-3 ครั้งนะตั้งแต่ก่อนจนเติมเสร็จก็ยังเช็คอีก สมมุติว่าพอบ่อลีคเทสแล้วมันเกิดการรั่วจริงๆอ่ะหลังจากเติมน้ำก๊าซไปแล้ว เราจะมีเครื่องแว็กก๊าซครับเครื่องเนี้ยแว็กก๊าซดูดออกมาแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไร ถ้ามันเกิดจากการขันวาล์วไม่แน่นก็เอาเข้าไปสู่กระบวนการใหม่ หรือว่าถ้ามันเกิดจากกระบวนการว่าเฮ้ยมันเกิดการรั่วของตัวรอยเชื่อมทีเนี้ยก็จะไปเข้ากระบวนการในการทำลายถังอันนี้ก็เป็นการดับเบิลเช็คอีกรอบหนึ่งถ้าสังเกตดูตรงนั้นอาจจะมีพวกหยักใยด้วยเพราะเรายังไม่ได้เคยใช้เลยเพราะมันยังไม่เคยรั่ว แจ๋วครับ ขิงไปในตัว ที่เนี่ยซื้อโจ๊กมาได้ครับพี่แต่ไม่ต้องเอาขิงมาเพราะที่นี่เยอะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้จุดหนึ่งเลยของ OR เลยว่าพัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยีอ่ะมันไปถึงไหนแล้วบางทีลูกค้าเราอะครับที่อยากมาร่วมค้ากับเราอะครับเป็นคู่ค้ากับเรา ก็สามารถเอาที่เนี่ยมาดูได้ มาดูงานได้ มาดูงานได้ เข้าใจครับ ใช่ว่าวิธีการสร้างยังไงไม่ว่าระบบการเติมยังไงสปริงเกอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากถ้าสมมุติว่าไม่รั่วครับพี่ก็จะมาสู่ขั้นตอนที่มันสำคัญมากขั้นตอนหนึ่งเลย ก็คือขั้นตอนการใส่ซิลทองครับ ซิลทอง พวกพี่งงผมมีเตรียมมาอีกแล้ว ผมทุกอย่างเลยเนี่ย อันเนี้ยแสดงว่าน้ำก๊าซของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะจ่ายให้กับลูกค้าได้แล้ว นี่ไงใส่ซิวทองอยู่ตรงนี้ คนจีนเราจะชอบอยู่แล้วพวก นั่นสิวท้อ ขอบคุณครับโอ้โห คือที่ตอบได้รวดเร็วเพราะว่ากูคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยเฮียสิวท้อน่าเล่นว่ะ อ้าวหลังจากบรรจุก๊าซเรียบร้อยก็พร้อมส่งให้ผู้บริโภคแล้ว ครับ เล่าเรื่องซิวทองให้ฟังนิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็น QR ซิลทองนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าตั้งแต่ต้นทางที่เมื่อกี้พี่เก่งพาทุกท่านไปชมมานะผ่านกระบวนการต่างๆ มาจนถึงตรงนี้เนี่ยบรรจุเรียบร้อยเนี่ยเราพร้อมที่จะส่ง เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าถ้าเห็นซิลทองตรงนี้เนี่ยคือผลิตภัณฑ์น้ำก๊าซของ OR ที่ปลอดภัยร้อนไวแล้วก็ไฟแรงครับ เดี๋ยวนะ ผมมาเห็นซิลทองแล้ว แต่ไม่มีใครเอะใจด้านหลังมั้างเลย ดีมากด้านหลังคืออะไรครับพี่ เป็นมัสคอตของเรานะครับเราจะเห็นมัสคอตตัวเนี้ยตามตลาดที่เราไปเดินกันอยู่ประจำนะครับสร้างสีสันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดีดมากดีดเหมือนแบบความร้อนของเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอตามที่ไหนต่างๆ ก็จะเจอน้องมาสคอตด้วย เจอด้วย นี่ชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อน้องถังๆครับ ถัง ทักทายได้นะครับ นอกจากปิดด้วยซิวทองก็ยังมีถังๆนี่นะ ครับผม ร้อนไหมฮะข้างใน
ครับผม สิ้นปีนี้นะครับเราก็จะเอา QR เนี่ยที่เราจะปล่อยออกไปให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับไปจับฉลากนะครับรางวัลรวมกันมูลค่ามากกว่า6ล้านบาทนะครับ แปลว่าผมต้องเก็บซีลทองอันนี้เอาไว้หรือเปล่า แน่นอนครับจำเป็นเลยครับต้องเก็บอันนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าท่านได้รับรางวัลจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ห้ามทำหาย เมื่อวันที่มารับรางวัลต้องโชว์สัญลักษณ์ของ QR ตัวนี้ด้วย โอเค โอเค ไอ้ดุงแงะเลยแงะเลย ไม่ได้ตน หยอกเล่นนะพี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีกิจกรรมมานะ ใครใช้ก๊าซหุงต้มนะครับ ก็ของปตทก็รีบเลย ผมฝากกิจกรรมดีๆไว้นะครับ เรามีกิจกรรมที่เราให้ผู้บริโภคไปติดตามรับชมได้ใน Facebook ของเรานะครับ จุดพลังความอร่อย บายก๊าซหุงต้มปตท ดูแลดีที่ 1 ดูที่ซิลทองครับ ไปร่วมกิจกรรมไปได้เนาะ วันนี้ถือว่าต้องขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ เพราะว่าไม่เคยรู้เลยว่าขั้นตอนกว่าจะไปเป็นถังก๊าซอ่ะที่เราใช้ที่บ้านอ่ะมันต้องดูแลตรวจสอบขนาดไหนละเอียดมาก ใช่ ยากกว่าที่คิด เยอะกว่าที่คิด แล้วก็ทำให้สบายใจมากขึ้นด้วย ถ้ามีโอกาสไว้จะไปขอเยี่ยมชมจุดอื่นๆอีกนะครับ ได้ยินดีเลยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านครับ